การแจกแจงความถี่หรือ frequency เป็นการนำข้อมูลที่เก็บรวบรวมเป็นตัวเลขนำมาจัดเรียงลำดับตามความมากน้อยอาจแบ่งเป็นช่วงเท่าๆกันซึ่งการแบ่งช่วงหนึ่งอาจมีความกว้างเพียง1คะแนนหรืออาจจะมากกว่า1คะแนนก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของการนำเสนอข้อมูลจำนวนข้อมูลในแต่ละช่วงเรียกว่าอันตรภาคชั้นหรือ class interval วัตถุประสงค์หลักในการแจกแจงความถี่เพื่อจะได้เห็นภาพรวมของการแจกแจงข้อมูลอย่างเป็นระบบการแจกแจงความถี่มี2แบบดังนี้ค่ะแบบแรกเป็นการแจกแจงความถี่ชนิดไม่เป็นกลุ่มหรือ ungrouped frequency distribution และแบบที่2เป็นการแจกแจงความถี่แบบเป็นกลุ่มหรือ group frequency distribution ค่ะการแจกแจงความถี่ชนิดไม่เป็นกลุ่มหรือ ungrouped frequency distribution เป็นการแจกแจงความถี่ที่แต่ละช่วงคะแนนมีเพียง1คะแนนเช่นตารางการแจกแจงความถี่คะแนนการสอบวิชาวิจัยขั้นพื้นฐานของนักศึกษาจำนวน20คนมีค่าคะแนนจากคะแนนเต็ม30คะแนนแจกแจงได้ตามตารางคือในคอลัมน์แรกคือค่าคะแนนที่นักเรียนสอบได้ในคอลัมน์ที่2เป็นความถี่ของจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนในแต่ละระดับส่วนคอลัมน์สุดท้ายเป็นความถี่สะสมซึ่งสะสมจำนวนคนที่ได้คะแนนตั้งแต่ระดับต่ำสุดไปเรื่อยๆโดยความถี่สะสมชั้นสูงสุดจะต้องเท่ากับจำนวนนักเรียนทั้งหมดคือ20คนการแจกแจงความถี่ชนิดไม่เป็นกลุ่มจะเห็นภาพความถี่ของนักเรียนที่ได้คะแนนแต่ละระดับคือคะแนนสูงสุดคะแนนต่ำสุดคะแนนที่มีความถี่มากที่สุดและความถี่สะสมซึ่งความถี่สะสมมีความหมายเนื่องจากความถี่สะสมเป็นค่าที่แสดงให้เห็นถึงจำนวนคนที่ได้คะแนนเท่ากับหรือต่ำกว่าคะแนนระดับนั้นจากตารางอ่านได้ว่าคะแนนการสอบวิชาวิจัยขั้นพื้นฐานของนักศึกษาจำนวน20คนมีค่าคะแนนจากคะแนนเต็ม30คะแนนแจกแจงได้ดังนี้คะแนนที่นักเรียนสอบได้สูงสุดคือ27คะแนนและต่ำสุดคือ15คะแนนความถี่สูงสุดที่นักเรียนสอบได้20คะแนนมีจำนวน4คนการสอบครั้งนี้ได้กำหนดเกณฑ์การสอบผ่านไว้มากกว่า20คะแนนพบว่ามีจำนวนนักศึกษา10คนที่ยังสอบไม่ผ่านคือผู้ที่มีคะแนนเท่ากับหรือต่ำกว่า20คะแนนการแจกแจงความถี่ชนิดเป็นกลุ่มหรือ Group Frequency Distribution เป็นการแจกแจงความถี่ที่มีช่วงคะแนนหรืออันตรภาคชั้นมากกว่า1คะแนนการแจกแจงความถี่ชนิดกลุ่มเหมาะสมสำหรับชุดของคะแนนที่มีค่าพิสัยของช่วงคะแนนมีความกว้างมากกว่า25คะแนนเช่นคะแนนการสอบวิชาวิจัยของนักศึกษาจำนวน25คนมีค่าพิสัย30คะแนนซึ่งคำนวณได้จากค่าสูงสุด45คะแนนลบคะแนนต่ำสุด15คะแนนจึงควรมีการแจกแจงความถี่แบบกลุ่มซึ่งมีขั้นตอนต่อไปนี้ขั้นที่1หาพิสัยโดยใช้คะแนนสูงสุดลบคะแนนต่ำสุดคือ45ลบ15ได้ค่าพิสัยเท่ากับ30ขั้นที่2กำหนดจำนวนชั้นในที่นี้ต้องการจำนวน8ชั้นขั้นที่3หาค่าอันตรภาคชั้นด้วยการหาผลลัพธ์ของค่าอันตรภาคชั้นได้ 3.75 ซึ่งให้ปัดเศษเป็นจำนวนเต็มคือ4หากผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มเช่น3ต้องบวกด้วย1เป็น4ขั้นที่4ใช้คะแนนสูงสุดคือ45เป็นขั้นสูงสุดของการแจกแจงแล้วกำหนดทุกชั้นให้มีอันตรภาคชั้นเท่ากันจากนั้นบันทึกคะแนนเช่นคะแนนช่วง45ถึง42ซึ่งมีค่าอันตรภาคชั้นเท่ากับ4ชั้นลำดับถัดไปคือ41ถึง38ตามลำดับไปเรื่อยๆแล้วกำหนดความถี่ตามจำนวนที่เป็นจริงจากตารางแจกแจงความถี่อ่านได้ว่าผู้เข้าสอบจำนวน25คนช่วงคะแนนสูงสุดคือ
42 ถึง 45 คะแนนมีจำนวน 3 คน ช่วงคะแนนต่ำสุดคือ 14 ถึง 17 คะแนนมีจำนวน 1 คน ช่วงคะแนนที่มีความถี่สูงสุดคือ 22 ถึง 25 คะแนนมีจำนวน 6 คน ทั้งนี้ในกรณีที่ข้อมูลมีจำนวนมากเราสามารถคำนวณความถี่มาเป็นค่าร้อยละได้เพื่อให้เห็นภาพของการแจกแจงความถี่ชัดเจนขึ้นการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางเป็นการหาค่ากลางของข้อมูลเพื่อให้เป็นตัวแทนของข้อมูลในแต่ละชุดซึ่งเป็นการหาค่าเพียงค่าเดียวที่จะใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งชุดค่าที่หาได้นี้จะทำให้สามารถทราบถึงลักษณะของข้อมูลทั้งหมดที่เก็บรวบรวมมาได้ค่าที่หาได้นี้จะเป็นค่ากลางๆเรียกว่าค่ากลางประเภทของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางมีอยู่หลายวิธีด้วยกันได้แก่ค่าเฉลี่ยหรือมีนค่ามาตรฐานหรือมีเดียนฐานนิยมหรือโหมดค่าเฉลี่ยหรือมีนเป็นค่าสถิติที่ใช้กับข้อมูลอันตรภาคชั้นและข้อมูลอัตราส่วนในการคำนวณใช้ค่าของข้อมูลทุกค่าที่มีอยู่ค่าเฉลี่ยเป็นค่าสถิติที่มีความคงที่ในการวัดมากที่สุดแต่ไม่เหมาะที่จะใช้ในกรณีที่มีข้อมูลที่มีค่าแตกต่างไปจากข้อมูลอื่นๆมากๆปนอยู่เนื่องจากค่าเฉลี่ยจะได้รับผลกระทบจากค่าที่สูงหรือต่ำมากๆเรียกว่าค่าโต่งหรือ extreme values การคำนวณค่าเฉลี่ยจากกลุ่มตัวอย่างจะใช้สัญลักษณ์ x bar ส่วนการคำนวณค่าเฉลี่ยจากประชากรจะใช้สัญลักษณ์ mu ตัวอย่างเช่นข้อมูลชุดแรกค่าเฉลี่ยเท่ากับ5ซึ่งเป็นค่ากลางที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยข้อมูลชุดที่2ที่มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ6เนื่องจากข้อมูลชุดที่2มีค่าโต่งอยู่ที่กระเด็นออกจากกลุ่มอยู่1ค่าดังนั้นข้อมูลชุดที่2หากใช้ค่าเฉลี่ยในการหาค่ากลางค่าเฉลี่ยที่ได้จึงไม่ใช่ค่ากลางของข้อมูลที่ดีนักจึงควรพิจารณาใช้ค่ามาตรฐานเป็นค่ากลางของข้อมูลแทนซึ่งค่ามาตรฐานเป็นค่ากลางของข้อมูลที่แบบเรียงลำดับหรือ ordinal scale ข้อมูลอัตราภาคชั้นหรือ interval scale และข้อมูลอัตราส่วนหรือ ratio scale เป็นการวัดค่ากลางที่ไม่ได้รับผลกระทบจากค่าที่สูงหรือต่ำมากๆที่เรียกว่าค่าโต่งวิธีการหาค่ามาตรฐานมีดังนี้ขั้นที่1นำข้อมูลที่มีอยู่นำมาจัดเรียงตามลำดับสูงไปต่ำหรือจากต่ำไปสูงก็ได้ขั้นที่2หาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางหากจำนวนข้อมูลเป็นเลขคี่ค่ามาตรฐานคือค่าตัวเลขที่อยู่กึ่งกลางแต่หากเป็นเลขคู่ค่ามาตรฐานคือค่าคะแนนของตัวเลข2ตัวที่อยู่กึ่งกลางนำมาหาค่าเฉลี่ยจากตัวอย่างข้อมูลชุดแรกมีจำนวน7ตัวเมื่อนำข้อมูลมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วพิจารณาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางคือตำแหน่งที่4มีค่าตัวเลขเท่ากับ6ดังนั้นค่ามาตรฐานของข้อมูลชุดนี้คือเท่ากับ6จากตัวอย่างข้อมูลชุดที่2ข้อมูลชุดแรกมีจำนวน8ตัวเมื่อนำข้อมูลมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วพิจารณาตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางคือตำแหน่งที่4และตำแหน่งที่5ดังนั้นจึงนำค่าตัวเลขในตำแหน่งที่4ซึ่งเท่ากับ4และค่าตัวเลขในตำแหน่งที่5ซึ่งเท่ากับ5มาหาค่าเฉลี่ยจึงได้ค่าเท่ากับ 4.5 ดังนั้นค่ามาตรฐานของข้อมูลชุดนี้จึงเท่ากับ 4.5 ฐานนิยมคือค่าของข้อมูลที่มีจำนวนมากที่สุดหรือมีค่าซ้ำกันมากที่สุดซึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากค่าที่สูงหรือต่ำมากๆสามารถใช้ได้ทั้งข้อมูลแบบแบ่งกลุ่มและตัวเลขฐานนิยมในข้อมูลชุดหนึ่งอาจมีมากกว่า1ฐานนิยมหรือข้อมูลบางชุดอาจไม่มีฐานนิยมเลยก็ได้หากไม่มีจำนวนที่ซ้ำกันเราจะใช้ฐานนิยมเมื่อข้อมูลเป็นข้อมูลแบบ nominal scale หรือข้อมูลแบบแบ่งกลุ่มที่เป็น category และข้อมูลมีมากกว่า2ค่าจากตัวอย่างข้อมูลชุดนี้มี6ตัวค่าที่ซ้ำกันมากที่สุดคือ5
ซึ่งมีจำนวน3ตัวดังนั้นฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้จึงเท่ากับ5